ใน Double B Hostel แล้วนะครับแชมป์โหจริงๆข้างหน้าเนี่ยฟาสาดดูมีความน่าสนใจมากแล้วก็เห็นว่าเรามีการเลือกจะให้วัสดุมันเลื้อยต่อเข้ามาด้านในด้วยแล้วก็ข้างหลังยังเห็นโอ้โหสเปซภายในนี่ดูแบบโปร่งแล้วก็ลึกเข้าไปมากๆเลยนะฮะเกิดนิดนึงนะครับว่าอาคารนี้เนี่ยก็ได้รางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยามมาด้วยเป็นหมวดอะไรฮะเป็นหมวด Hospitality Award ครับในปี2024ปีนี้เป็นอาสา Award ครับซึ่งจริงๆเชื่อว่าหลายๆคนเองอาจจะเคยเห็นนะแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงตัวดีไซน์เนี่ยเดี๋ยวเริ่มจากให้แชมป์เนี่ยเล่าให้ฟังถึงแบ็คกราวด์ก่อนดีกว่าแชมป์มาดีไซน์งานนี้ได้ยังไงฮะแล้วก็พี่ว่าหนึ่งความน่าสนใจคือเรื่องของบริบทเนี่ยนะเพราะว่ารอบนี้มันอยู่ในย่านเมืองเก่าครับก็ไซต์นี้ก็คือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่าตั้งแต่มาดูไซต์กับทางโอนเนอร์นะครับก็คือว่าพบว่ามันยังเจอพื้นที่ที่เป็นแบบเชฟฟอร์มที่ประหลาดอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ขนาดนี้ได้อีกหรืออย่างเงี้ยครับว่าเหมือนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่ล็อกแคบประมาณสัก6 เมตรนะครับช่วงข้างหน้านี้เป็นตึกแถวตึกเดียวเนาะตึกแถวห้องเดียวแล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ตึกแถวประมาณสัก5 ห้องได้เป็นเชฟที่เป็นแบบเป็นเวิ้งกว้างด้านในขึ้นมาครับฝั่งซ้ายอยู่ลึกๆทางด้านนู้นนะครับแล้วก็ด้านในตรงมุมนู้นอีกนะครับพอเข้ามาแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเป็นโกดังไม้เก่าของทางโอนเนอร์ซึ่งเขาก็เก็บพวกแบบพระแล้วก็เครื่องแบบสังฆพันธ์อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ที่ตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะครับโอนเนอร์เขาเป็นเจ้าของแบบข้างหลังด้วยใช่ครับมันก็เลยเหมือนเป็นการคอมไบน์กันระหว่างประมาณ3 อาคารนี้ป่ะใช่ครับ3 อาคารกับอีก1ที่ว่างนะใช่3 อาคารกับ1ที่ว่างก็โอนเนอร์ก็มาปรึกษาเราว่าทำอะไรได้บ้างในพื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็เลยมองว่าเราจะออกแบบยังไงตรงนี้ให้มันเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นทั้งโฮสเทลได้ด้วยแล้วก็เป็นทั้งตัวคาเฟ่ได้ด้วยในพื้นที่ในบริบทตรงนี้ครับทีนี้ด้วยความที่มันอยู่ในย่านเมืองเก่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นใกล้ๆบริเวณเสาชิงช้านะแชมป์มีการนำเอาบริบทโดยรอบมาเชื่อมโยงกับงานดีไซน์ยังไงบ้างอีกความน่าสนใจหนึ่งของโปรเจกต์ก็คือเหมือนแบ็กกราวด์เดิมของทางโอนเนอร์เนี่ยเขาทางบ้านเขาก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับบริเวณแถวนี้อยู่แล้วด้วยก็คือว่ามีแบบเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับงานคราฟต์งานสังฆพันธ์อย่างเงี้ยครับซึ่งส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือแบบเป็นพวกงานทองเหลืองหรือเป็นช่างไม้ช่างศิลป์ต่างๆนะครับไอเดียแรกเลยที่อยากทำก็คืออยากให้โรงแรมนี้ทำอะไรที่เกี่ยวกับงานคราฟต์ใช้ฝีมือคนนี่แหละแต่ว่ามาผนวกกับไอเดียที่เป็นแบบโมเดิร์นดิจิทัลของเราว่าแบบการวาง planning ของเราแต่ว่าใช้วิธีหรือฝีมือของช่างเนี่ยมาออกแบบดีไซน์แล้วอาจจะแบบสร้างความน่าสนใจให้กับตัวฟอร์มหรือว่าตัวสเปซเนี่ยยังไงได้บ้างครับตอนที่แชมป์มาด้วยแบบแรกก็ได้ฮะมันมีดีไซน์ที่เหมือนแบบนี้ไหมหรือมันมีความแตกต่างไหมหรือว่าเรามาด้วยคอนเซปต์อะไรครับจริงๆอันนี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่แบบเราก็ช็อกกันในสตูดิโอเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วคือเป็นสกีมแรกเลยที่นำเสนอกับทางโอนเนอร์แล้วก็ผ่านเลยยาวๆเลยยาวเลยครับสิ่งที่เรามองในสเปซตรงนี้นะก็คือว่าหนึ่งเลยคือเราอยากจะเล่นเรื่องแสงธรรมชาติมากที่สุดเป็นคีย์อันดับ1เลยเพราะว่าปัญหาของพื้นที่ตึกแถวพื้นที่แออัดความมืดอะไรเงี้ยครับคืออยากจะเล่นเรื่องแสงธรรมชาติเข้ามา2คือทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดความรู้สึกในการดึงคนจากโซนด้านหน้าเนี่ยเข้ามาในสเปซตรงนี้ครับก็เลยมองว่าฟอร์มอะไรมันต้องเกี่ยวกับเส้นสายที่มันเหมือนดึงดูดหรือว่าพอมองเข้าไปแล้วมีการเซตแบ็กบางอย่างแล้วแบบฟันเนลดึงคนเข้ามาสู่พื้นที่ข้างในสเปซโถงตรงกลางที่เป็นคอร์ดยาร์ดเราให้ได้ครับแล้วก็นำเสนอไอเดียนี้กับทางโอนเนอร์พร้อมกับแบบตัวพวก rendering idea image อะไรเงี้ยครับแล้วก็โอนเนอร์ก็ชอบมากก็แบบเฮ้ยไอเดียนี้เวิร์กเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรื่องการจัดวาง planning ก็แบบมาดูกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็คือฟอร์มออกมาเป็นตัวดีไซน์ตัวนี้เลยครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยฟอร์มด้านหน้ามันจะมีความเป็นเหมือนซิกแซกนะเป็นฟันปลาแล้วก็จุดที่โดดเด่นก็คือการที่เลือกใช้วัสดุเป็นไม้ซึ่งตอนแรกแชมป์บอกเป็นไม้เทียมพี่คิดว่าเป็นแผ่นไม้เทียมธรรมดาแต่มันเจ๋งตรงที่มันมีการดัดโค้งนะแต่พอมาดูของจริงเนี่ยไอความโค้งของมันไม่ได้เป็นแผ่นเรียบๆฮะแล้วดูจริงมันเป็นเหมือนกระบอกไม้ไผ่เลยนะเป็นทรงกระบอกเลยก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าโอ้โหมันมีความน่าสนใจมากในแง่ของการก่อสร้างและการเลือกวัสดุนะฮะจริงๆตัวฟอร์มคอนเซ็ปต์ของตัวนี้คือเราดีไซน์พร้อมกับตัวอาคารเลยก็คือว่าเราหนึ่งเลยคือเราอยากได้เล่นงานคราฟต์อยากเล่นเรื่องงานม้าอยู่แล้วมันเป็นโฮสเทลที่คนต่างชาติต้องเข้ามาเห็นด้วยแล้วแบบเราอาจจะไม่ได้โชว์แบบเครื่องสังฆพันธ์หรืออะไรที่เป็นวัฒนธรรมชัดเจนขนาดนั้นแต่อยากโชว์ว่าแบบฝีมือแฮนด์คราฟต์คนไทยหรือว่าฝีมือการแบบทำงานสถาปัตย์แบบเวอร์ชันของเราเนี่ยมันเป็นยังไงที่แบบมีความผสมกันระหว่างความโลเทคกับแบบไอเดียที่เป็นแบบเหมือนดิจิทัลที่เป็นไฮเทคขึ้นมาอย่างฟาสาดด้านนอกเนี่ยต้องทนกับสภาพอากาศร้อนของบ้านเรามากเลยทั้งฝนทั้งแดดทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าแบบอยากได้อะไรที่มันทนหน่อยแล้วก็เป็นอะไรที่เราควบคุมได้ด้วยนะครับ
ก็เลยไปเจอวัสดุตัวหนึ่งครับก็คือว่าเป็นแบบพวกราวกันตกเป็นมือจับอะไรเงี้ยครับเป็นพวก balustrade railing ต่างๆก็เลยมองว่าเฮ้ยตัวนี้มันน่าสนใจเว้ยแล้วแบบเขามาเล่นเป็นราวกันตกได้อยู่แล้วแล้วก็มีความสามารถดัดอะไรได้บางอย่างเราก็เลยลองเอาตัวนี้มา study กันก็ปรากฏว่ามันสามารถทำได้จริงแล้วก็วิธีทำมันอาจจะไม่ได้แบบง่ายมากแต่ว่ามันก็สามารถควบคุมความตรงความอะไรของมันได้อยู่นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของตัวเชฟตัวนี้ขึ้นมาครับเป็นการเลือกที่พี่ว่าน่าสนใจมากเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็นแบบแผ่นไม้เทียมแบนๆบางๆอ่ะความน่าสนใจหรือความพิเศษของฟาสาดอ่ะมันจะไม่ได้เท่านี้นะมันจะดูธรรมดามากเหมือนกันอ่ะสิ่งที่ต้องถามต่อเลยคือการที่เราดัดโค้งเนี่ยมันใช้วิธีการทำยังไงฮะสุดท้ายค้นพบวิธีคือแบบใช้การเป่าร้อนช่วยเหมือนไปอบความร้อนแล้วก็ดัดคล้ายๆกับวิธีทำพวกไม้สตีมบูทหรือว่าอะไรของพวกงานพวกอีมอะไรเงี้ยครับที่ว่าแบบทำพวกเก้าอี้คือตัวแบบมันจะเป็นเหมือนโครงเป็นเหล็กนี่ใช่ไหมฮะแล้วเราก็เอาไม้มาทาบกับเหล็กแล้วก็เป่าร้อนแล้วค่อยๆดัดไปใช่ครับซึ่งเราก็ลองหาวิธีฟาบริเคทว่าหนึ่งเลยคือถ้าเราทำแบบทุกชิ้นแล้วมีโมแยกกันเลยเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาผู้รับเหมาละรวมถึงเป็นคอสของโอเนอร์ด้วยเยอะครับเราเลยต้องหาวิธีว่าทำยังไงให้มันแบบ simplify ให้มันเหลือโมเดลให้ได้แต่ว่าสามารถเอามาเล่นแล้วเป็นฟอร์มอย่างนี้ได้ด้วยก็เลยคนพบว่านี่แหละลอง study ว่ามันได้ค่า R ตัวหนึ่งที่แบบอันนี้แหละใช้ได้แล้วก็เรามาเรียงโดยที่ว่าจัด formation ของตัวโครงเนี่ยให้มันน่าสนใจอย่างค่า R เมื่อกี้ที่บอกก็คือเป็น radius ใช่ไหมฮะก็คือองศาความโค้งของมันใช่ครับก็จะเห็นว่าในส่วนที่มันโค้งเนี่ยที่เราดูเหมือนว่ามันน่าจะไม่เท่ากันอ่ะจริงๆนี่คือเท่ากันหมดเลยถูกต้องแต่ว่าความยาวพอโค้งมามันมีผลกันไหมฮะความยาวก็คือว่าเหมือนช่วงโค้งจะเป็นช่วงข้อต่อหนึ่งเหมือนเป็นจิ๊กซอว์เพราะเราจะเห็นว่ารอยต่อมันไม่เท่ากันนะยาวบ้างสั้นบ้างใช่ครับยาวบ้างสั้นบ้างแล้วก็มีช่วงที่ยาวยืดออกไปก็คือจะเห็นเป็นวิ่งเข้าไปในตัวอาคารเลยครับแล้วก็ไปโค้งขึ้นไปใหม่ในด้านหลังด้านบนอีกทีแต่ต้องบอกว่าพอมันมีความโค้งมนอ่ะทำให้มิติมันแตกต่างมากตอนดูในภาพนี่อย่างที่พี่บอกเนอะพี่นึกว่าเป็นเรียบๆแบนๆแต่พอพี่เดินมาของจริงพี่รู้สึกเลยไม่มันมีเหลี่ยมโค้งอะไรบางอย่างมีเฉดที่เล่นกับแสงเงาอยู่ใช่ไหมใช่ครับถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็พอเป็นไม้เทียมก็เรื่องของการ maintenance อย่างที่แชมป์บอกไปเนอะอันนี้จริงๆเมื่อกี้พี่ขึ้นไปดูก็พอเห็นเรื่องของการซีดบ้างแต่ว่าโดยรวมสภาพยังโอเคอยู่ใช่ไหมใช่ครับเสริมนิดนึงนะครับว่าตัวไม้เทียมที่ใช้บริเวณฟาสาดภายนอกเนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์ BioWood นะครับซึ่งนอกจากไม้เทียมที่มีการใช้ภายนอกแล้วเนี่ยด้านในเองนะครับในส่วนของพื้นทั้งส่วนที่เราอยู่บริเวณล็อบบี้ตรงนี้นะครับรวมถึงในส่วนของระเบียงบางห้องเนี่ยก็จะใช้เป็นไม้เทียมของแบรนด์ BioWood เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่หน้าจอรวมถึงที่ description ใต้คลิปด้วยนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของการดีไซน์โครงสร้างภายในที่ทำการยึดตัวไม้เทียมเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีพวกน็อตหรือต่างๆด้วยนะอันนี้การดีไซน์ของแชมป์เป็นยังไงฮะก็เวลาเราทำตัวนี้ครับจุดหนึ่งเลยคือเราอยากจะเห็นตัวฟอร์มของไม้ให้ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเห็นพวกหัวน็อตหัวสกรูยึดเนี่ยมันก็จะทำให้มันดึงสายตาเราไปหาพวกจุดต่างๆพวกนี้เยอะเราก็เลยต้องหาวิธีดีเทลว่าวิธีการยึดเนี่ยมันจะต้องเป็น bracking ที่แบบจับอยู่ด้านหลังตัวไม้ตัวนี้นะครับแล้วก็ยิงสกรูจากด้านในฝั่งด้านในแทนนะครับแล้วก็ยึดขึ้นไปเป็นแผงๆเพื่อจะลดทอนตัวดีเทลที่เราไม่อยากเห็นตรงนี้เชฟเหมือนตัวฟันปลายึดยักษ์เนี่ยหนึ่งเลยคือมันจะมีความเว้าของเรื่องของแสงเงาเกิดขึ้นและไอ้แสงเงาตัวเนี้ยมันดึงสายตาเราดึงเข้าไปสู่สเปซข้างในได้ด้วยก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นเชฟที่มันน่าสนใจสำหรับคอนเท็กซ์แบบนี้แล้วก็ลักษณะไซส์ที่เป็นช่องแคบแนวยาวแบบนี้ด้วยครับพื้นที่ส่วนหน้าตรงนี้ก็คือเป็น reception ใช่ไหมฮะใช่ครับตรงนี้ก็คือจะเป็น reception area ของทางโฮสเทลนะครับแล้วก็ถัดมาด้านในถึงจะเป็นตัวพื้นที่คาเฟ่แล้วก็ใช้งานร่วมกันกับตัวโฮสเทลครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้แชมป์พาไปดูด้านในครับได้ครับตอนนี้ก็เข้ามาด้านในโฮสเทลแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่กับนกยูงด้วยนะครับเป็นอินทีเรียของบีม่าครับเดี๋ยวก็จะมาคุยเรื่องอินทีเรียเพิ่มเติมด้วยอีกคนหนึ่งนะครับทีนี้พอเราเดินเข้ามาด้านในแชมป์สิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยคือฟาสาดข้างหน้าต่อเนื่องมาเนอะแล้วมันก็แรปกลับไปอีกอ่ะคือคล้ายๆกับว่าหน้าหลังมัน
เหมือนกันนะ ใช่ครับก็คือว่าไอเดียคือเหมือนว่าอยากจะดึงคนฟันเนลคนจากข้างหน้าเข้ามาแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บฟอร์มข้างหน้าเนี่ยมันก็หมุนขึ้นไปสู่สเปซข้างบนอีกทีหนึ่งครับก็จะรู้สึกว่าตรงนี้เป็นแมสซิ่งก้อนเดียวกันไปเลยครับถ้าให้แชมป์อธิบายอีกทีนึงจากตอนแรกที่แชมป์บอกก็คือจะมีตึกแถวข้างหน้า1ตึกนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆครับซึ่งก็คือบริเวณตรงนี้ใช่ไหมฮะที่เป็นโล่งๆเลยที่แชมป์บอกในตอนที่มาเจอไซต์ครั้งแรกครับก็คือว่าด้านหน้าเนี่ยก็คือเหมือนที่พี่แก๊ปบอกก็คือว่าข้างหน้าเป็นตึกแถวนะครับที่เป็นตึกแถวเดิมอยู่แล้วตัวข้างในเนี่ยตรงด้านในนี้จะมีเป็นตึกเป็นคอนกรีตประมาณสัก4ชั้นอยู่ตรงด้านในตรงนี้ครับแล้วก็พอไปทางด้านในทางขวาเนี่ยก็จะเป็นตึกคอนกรีตอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเหมือนห้องพักอาศัยรวมอยู่ข้างในอีก5ชั้นอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยคือพื้นที่เดิมเนี่ยโอนเนอร์ใช้เป็นพื้นที่สำหรับเก็บพวกโกดังพระสังฆพันธ์อุปกรณ์ต่างๆของโซนนี้ครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นโกดังไม้เก่าเป็น2ชั้นอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับก็จะมืดๆทึบๆเลยตรงนี้พอเดินเข้ามาก็จะแบบเหมือนเป็นถ้ำเลยครับตอนแรกแสดงว่าทุกๆอาคารเนี่ยตอนแรกมันไม่ได้มีความเชื่อมโยงกันเลยคือแยกกันหมดเลยใช่ครับแล้วสิ่งที่แชมป์ทำคือทำอะไรบ้างฮะก็คือโกดังนี่คือทุบออกก่อนใช่ไหมฮะอย่างแรกเลยก็คือเหมือนที่บอกคือโปรเจกต์นี้เราสนใจเรื่องของแสงธรรมชาติเยอะก็คือทำยังไงก็ได้ให้เกิดความรู้สึกว่าเข้ามาเราไม่อึดอัดไม่เป็นถ้ำก็เลยอย่างแรกคือหาก่อนเลยว่าเราจะเปิดช่องแสงตรงไหนที่สำคัญที่สุดก็เลยเจอว่าตรงกลางนี่แหละเซนเตอร์เลยที่เป็นขอบตรงกลางเพราะว่า1เลยคือมันดึงแสงลงมาสู่ข้างล่างได้ด้วยแล้วก็เรื่องของอากาศอะไรก็จะหมุนเวียนได้ด้วยก็คือจากอาคาร3อาคารเนี่ยก็คือค่อนข้างจะรื้อให้หมดเหลือแค่โครงสร้างหลักๆเท่านั้นแต่ว่าสิ่งที่ยากคือต้องมาคิดการเชื่อมโยงระหว่าง3อาคารให้กลายเป็น1อาคารใช่ถูกต้องครับก็คือเหมือนว่าพอเรารื้อเสร็จปุ๊บเราก็มาดูว่าเราทำยังไงต่อเพื่อที่จะเชื่อมพวกพื้นที่เหล่านี้เข้ามาเป็นใช้งานเป็นโฮสเทลได้ด้วยแล้วก็เป็นคาเฟ่ข้างล่างได้ด้วยเหมือนกันครับก็จะมีความท้าทายค่อนข้างสูงในเรื่องของสเปซซิ่งครับทีนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจนอกจากสเปซนี้มันโปร่งแล้วเนี่ยพี่ยังเห็นว่าวิธีการในการดีไซน์เราจะเห็นแบบฟอร์มของพื้นที่ด้านในนะซึ่งมันก็มีส่วนโค้งส่วนยื่นยุบต่างๆเกิดเป็นแมสที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะเราก็ยังคงเห็นการนำเอาไม้เข้ามาใช้เหมือนมีการปลูกไม้เข้าไปด้วยครับตรงนี้มันถูกคิดมายังไงบ้างคะการดีไซน์บริเวณนี้ครับก็จริงๆก็คือเหมือนเราดีไซน์จากก้อนแรกก่อนก็คือว่ามีความเป็นโมดูล่าประมาณนึงอยู่เราก็เลยมองว่าอยากจะใช้ตัวพื้นที่ข้างในเนี่ยให้มันมีเหมือนเป็น internal facade ด้วยภายในแต่ฟาซาดด้านในเนี่ยเราอยากทำให้มันรู้สึกแตกต่างจากข้างหน้าเราเลยมองว่าหนึ่งเลยเนี่ยเรามีโกดังไม้เก่าที่อยู่ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับเราก็เลยมองว่าไม้เนี่ยมันเป็นเวสนะทำยังไงให้มันเอามาสร้างใหม่เอามาใช้เป็น value ในงานดีไซน์เราได้ไหมแล้วมันเกิดเป็นเรื่องของแบบไอเดียต่อยอดได้ด้วยว่าแบบfeeling ของ texture จะเป็นยังไงเราก็เลยเอาไม้จากตัวเดิมโกดังเนี่ยครับเอามาทำเป็นตัว ceiling space ข้างในดังนั้นมันจะไม่ได้เป็นไม้เทียมเหมือนด้านหน้าแล้วใช่ครับแต่ feeling เรายังคงเห็นความเป็นแบบระแนงเส้นๆที่ใกล้เคียงกันนะใช่ครับแต่ข้างนอกเป็นไม้เทียมอันนี้คือเป็นไม้เก่าใช่ครับแล้ววิธีการติดตั้งบริเวณตรงฝ้านี่มันเป็นยังไงครับก็จริงๆก็คือเราก็จะจากตัวโครงสร้างที่เป็นพวกปูนนะครับเราก็จะทำเป็นตัวโครงไม้กับโครงเหล็กยื่นออกมาครับเพื่อมารับตัวไม้ตัวนี้ก็คือจะมีเป็น backing เป็นไพลวูดความหนาไม่เยอะมากครับแล้วก็ทำเป็นเชฟที่คล้ายกับตัวฟาซาดด้านหน้าแล้วก็เราก็เอาตัวไม้เก่าเนี่ยครับมาซอยเป็นตัวระแนงชิ้นเล็กๆครับแล้วก็วิธีการยึดเนี่ยเราก็ต้องไปทั้งดัดแล้วก็บางส่วนที่เป็นตรงก็คือติดไปได้เลยนะครับทั้งยึดตะปูหรือว่าใช้เป็นพวกกาวแต่ว่าในส่วนที่เป็นโค้งเนี่ยเราต้องเอาไม้เนี่ยไปจุ่มน้ำก่อนเพื่อมันให้เกิดความแบบนุ่มแล้วก็สามารถดัดได้แล้วก็เอามาขึ้นกับตัวโครงที่เป็นตัวสร้างเราเนี่ยครับแล้วก็เป่าร้อนอีกทีนึงก่อนที่จะยึดตะปูเข้าไปครับก็จะเห็นว่ามันยังคงมีส่วนที่มันโค้งเนาะแล้วก็ฝ้าบางจุดเนี่ยมันเหมือนจะเฉียงเป็นซิกแซกเหมือนกันด้วยใช่ไหมฮะใช่ครับก็คือจะล้อเป็นโมดูลคล้ายๆกันกับตัวด้านหน้าเลยเหมือนเป็นไอเดียเราว่าอยากให้ฟาซาดด้านหน้าที่เป็นโมดูลเนี่ยมันสะท้อนมาในตัวด้านในตัวคอร์ดยาร์ดตรงนี้ด้วยแต่เหมือนอาจจากแนวตั้งก็อันนี้พลิกกลับมาเป็นแนวนอนบ้างอะไรแบบนี้เนาะใช่ครับก็จะเห็นว่าพอเข้ามาด้านในคือพี่รู้สึกว่ามันก็มีกลิ่นอายความเป็นออร์แกนิกบางอย่างเหมือนกันนะคือหมายถึงว่าฟีลเหมือนเราเข้าไปในถ้ำอะไรแบบนี้เนาะอันนี้เป็นจินตนาการของพี่เองนะฟีลแบบเหมือนเป็นน้ำตกหรือจะเป็นหินภูเขาหรืออะไรแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่เราคิดภาพตามไปแต่เอาเป็นว่าอินเทอร์ภาษาเนี่ยมันดูน่าสนใจเพราะมันมีแมสที่แบบยุบยื่นต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำให้สเปซตรงนี้มันดูมีความพิเศษขึ้นด้วยครับทีนี้เรื่องของแสงที่เมื่อกี้แชมป์บอกแล้วข้างบนเองเนี่ยเป็นสกายไลท์ปิดทึบหมดเลยไม่ได้มีช่องระบายอากาศใดๆใช่ไหมครับใช่ครับก็คือเป็นสกายไลท์เพื่อดึงแสงลงมาอย่างเดียวเลยแล้วก็ในตัววอยตรงกลางเนี้ยเราก็เลยมองว่าเราทำฟาซาดด้านในบางส่วนเนี่ยเป็นกระจกด้วยเพื่อจะเบ้าแสงลงมาสู่พื้นที่ตรงกลางด้านนี้
ชั้นบนๆหน่อยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ อันนั้นคือเป็นกระจกเงาเลย ใช่ครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแสงเนี่ยก็คือจะถ้าเกิดมีแค่สกายไลท์ธรรมดาเนี่ยน่าจะลงมาถึงได้แค่ประมาณสักชั้น2 ครึ่งหรืออะไรเงี้ยครับจะลงมาไม่ถึงพื้นตรงนี้เราก็เลยมองว่าถ้าเราเสริมตรงเนี้ยมันเหมือนจะเด้งแสงเข้ามาเป็นไดอะแกรมเลยลงมาถึงตรงนี้ อ๋อ ครับ แล้วก็อาจจะช่วยเรื่องของการสะท้อนให้สเปซมันกว้างขึ้นอะไรด้วยนี่ก็เป็นเรื่องรองลงมานะ ใช่ครับก็เลยช่วยให้ทั้งเรื่องของมุมมองความรู้สึกของการเข้ามารู้สึกว่ามันโปร่งมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มันทำให้ตัวแมสซิ่งเราเนี่ยที่แบบค่อนข้างจะชิ้นใหญ่แล้วเหมือนเป็นสเปซเป็นก้อนๆเนี่ยรู้สึกเบาลงด้วยประมาณนี้ครับ แล้วอย่างเรื่องความร้อนเนี่ยบริเวณตรงนี้มันร้อนมากไหมครับเพราะว่าจริงๆตรงนี้เราอยู่กันด้วยเหมือนเป็นพัดลมหรือว่าเป็นแอร์ตู้แบบนี้บ้างนะจริงๆก็สเปซตรงนี้นอกจากตัวพวกพัดลมที่มีช่วยในพาร์ทของคาเฟ่แล้วเนี่ยเราก็ยังมีไอเดียว่าแบบหนึ่งเลยคือเราอยากจะดึงลมร้อนทั้งหมดนะครับที่อยู่ที่ชั้นล่างเนี่ยขึ้นไปสู่ตัวแอเรียด้านบนซึ่งด้านบนเนี่ยเราจะมีเป็น exhaust fan ขนาดใหญ่เป็นแบบสเกลโรงงานเลยอยู่ข้างบนเพื่อจะดึงความร้อนที่มันเก็บอยู่เหนือตัวแผ่นแสงใต้แผ่นแสงนะครับออกไปข้างนอกแล้วก็เราก็จะมีท่อแชมเบอร์ที่แบบเอา fresh air เนี่ยดึงเข้ามาจากโซนด้านหน้าอาคารนะครับเข้ามาในตรงนี้ด้วยครับแล้วก็แชมเบอร์นี้ก็คือจะปล่อย fresh air ทั้งแบบชั้นล่างชั้น1ชั้น2ชั้น3นี่ไล่ไปเลยครับก็จะทำให้รู้สึกว่าพออยู่ในสเปซตรงนี้มันจะอากาศมันจะไม่นิ่งมากมันจะมีความโฟลว์ไหลๆถ่ายเทนิดนึงครับแต่อย่างตัวที่มันดึง fresh air เข้ามาเนี่ยถ้าสมมติว่าวันที่อากาศร้อนๆเนี่ยมันก็จะมีการดึงอุณหภูมิร้อนเข้ามาด้วยนิดนึงไหมจริงๆอากาศที่ถูกถ่ายเทดึงออกเนี่ยมันก็ต้องมีอากาศเข้ามาเพราะงั้นจริงๆก็จะมีอากาศร้อนเหมือนเป็นระบบแลกเปลี่ยนอากาศใช่ครับแลกเปลี่ยนอากาศครับโอเคแต่ก็ถือว่าก็มีการคิดในเรื่องของการลดอุณหภูมิภายในไว้พอสมควรแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่บริเวณนี้ร้อนเนี่ยตัวคาเฟ่เองก็จะมีส่วนที่เป็นอินดอร์ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับทีนี้ให้แชมป์กับน้องยูเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าพื้นที่บริเวณส่วนนี้มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะหลักๆนะคะคือโซนชั้นฟอร์ของข้างล่างนะคะก็คือจะมีในส่วนของตัวคาเฟ่นะคะที่เราเห็นอยู่ข้างนอกก็คือจะเป็นตัวนั่งที่เหมือนกับกึ่งเซมิเอาท์ดอร์นิดนึงนะคะแล้วก็ด้านในก็คือจะมีในซีทในส่วนของตัวอินดอร์ก็คือห้องแอร์นะคะแล้วก็โซนด้านหลังของตัวที่เราเห็นตัวเหมือนกับว่าลักษณะว่าเป็นเนินอันนี้ค่ะก็คือด้านหลังก็คือจะเป็นแบ็กออฟเฮาส์ของออฟฟิศนะคะใช่ค่ะแล้วก็จะมีในของตัวครัวนะคะคิทเช่นเบเกอรี่นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวห้องสตาฟรูมด้านหลังค่ะอีกอย่างนึงคือวัสดุพื้นที่เลือกใช้ค่ะคือดูเผินๆตอนแรกนึกว่าเหมือนเป็นหินขัดอะไรแบบนี้เนาะค่ะจริงๆตัววัสดุพื้นเนี่ยค่ะด้วยความที่ว่าโปรเจกต์เราเป็นโค้งเยอะแล้วเราไม่อยากให้มีรอยต่อคือถ้าปูกระเบื้องไปมันก็เหมือนกับว่าเราก็จะเห็นตัวร่องยาแนวหรือว่าถ้าเราเป็นหินขัดในแอเรียสเปซอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มีแบบเส้นทองเหลืองนะคะที่วิ่งไหลผ่านแล้วมันจะยิ่งทำให้เกิดเส้นสายแพทเทิร์นเยอะเกินไปด้วยความที่ว่าเราเป็นไม้ไหลเข้ามาเยอะแล้วก็เราก็แบบมาเจอพื้นด้วยค่ะก็คือผลิตภัณฑ์เขาก็คือจะเป็นกับ PU โรยเกตอะไรเงี้ยค่ะมีเม็ดพลาสติกอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เกิดลายมาร์เบิลบ้างหลากหลายของตัวเม็ดสีของเขาอะไรเงี้ยค่ะใช่ PU นี้คือมันเป็นเหมือน epoxy แบบนั้นใช่มันลักษณะมาเป็นการเทครับก็คือว่าเป็น self leveling ก็คือจากปรับระดับพื้นเสร็จปุ๊บก็เทแล้วก็เพื่อให้มันตั้งระดับมันก็จะเป็นเหมือนผิวน้ำครับที่แบบเซตตัวแล้วเขาก็โรยตัวผิวเกล็ดเข้าไปใช่ครับโอเคแล้วก็ให้พูดถึงการดีไซน์มุมนี้นิดนึงพี่จะเห็นว่ามันมีจุดที่ดูน่ารักดีก็คือทำเหมือนเป็นราวจับแล้วก็เหมือนเป็นคล้ายๆเป็นเด็กดัดแพทเทิร์นแบบนี้นะแต่มันเป็นสแตนเลสใช่ป่ะใช่ค่ะเป็นสแตนเลสค่ะนึกถึงเวลาเราอยู่หน้าดิสเพย์หรือเวลาวินโดว์ร้านอาหารเนี่ยค่ะที่มีบาร์หน้าทางเข้าข้างหน้าแล้วก็มีโคมไฟเรารู้สึกว่ากิมมิคภาพแบบนี้ค่ะเวลาลูกค้ามานั่งแล้วก็มีความจดจำนิดนึงก็รู้สึกว่าดูเป็นกิมมิคที่ว่าทำให้รู้สึกว่าดีไซน์สเปซสูงแต่ว่าทำไงให้คนเนี่ยโฟกัสอยู่ในจุดที่ว่าแต่ต้องได้เข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็เลยเหมือนกับว่าเป็นดีไซน์เหมือนกับใช้ตัวสแตนเลสดัดโค้งนะคะแล้วก็มีเป็นบราแล้วก็ดีไซน์ในตัวของตัวโคมไฟที่เป็นคัสตอมทำขึ้นมาให้รู้สึกว่าดูเข้าเสร็จกันค่ะครับเดี๋ยวให้แชมป์กับพี่ยูพาไปดูด้านในต่อนะครับได้ค่ะตอนนี้ก็ขยับมานั่งกันบริเวณนี้นะฮะพอนั่งแล้วมองขึ้นไปด้านบนก็ทำให้รู้สึกถึงสเปซที่มันดูแบบมันดูโปร่งมากๆนะแต่พี่ก็คิดว่าการที่เราจะได้สเปซแบบนี้มาเนี่ยมันก็ต้องแลกแบบห้องบางส่วนหรืออาจจะห้องแบบหลายๆห้องเลยด้วยซ้ำเนอะเพื่อให้ได้สเปซแบบนี้มานะครับก็การที่เราเอาสเปซตรงนี้ถอดออกไปเนี่ยมันกลับกลายเป็นการสร้าง value ให้กับพื้นที่โดยรอบเหมือนกับอยู่ๆเราเติมสวนลุมเข้าไปในตรงกลางเนี่ยเอาอากาศเข้ามาเอาแสงเข้ามาเนี่ยมันทำให้ value ของ
พื้นที่ตรงนี้ดีขึ้นเยอะเลยครับทีนี้อยากจะลงดีเทลในส่วนของที่นั่งบริเวณตรงนี้ฮะค่ะก็ด้วยความที่ว่าพอเหมือนกับว่าเป็นเชฟที่ทางอาร์คิเทคอะค่ะเขาเหมือนกับดีไซน์เอาไว้ละเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นนะคะฟังก์ชันแนลที่ว่าเราจะเพิ่มที่นั่งซีทเราสามารถทำยังไงได้บ้างเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราควรจะใช้ไม้อะค่ะเพื่อที่ว่าจะแลปตัวขอบปูนที่ทางอาร์คิเทคเขาได้ออกแบบเอาไว้ค่ะเราก็สามารถเป็นที่นั่งเป็นสเต็ปนะคะแล้วก็เหมือนกับเราดีไซน์อย่างพวกไซส์เทเบิลเวลานั่งเล่นอะไรก็วางแก้วอะไรได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าจะได้ล้อในแง่ของตัวเป็นเส้นสายเดียวกับตัวเหมือนกับตัวไม้ที่เราแลปไปนะคะแล้วก็ล้อจากฟาสาดมาด้วยใช่ค่ะเจ้าตัวพวกไซส์เทเบิลค่ะก็สามารถเป็นสแต็กแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้นี่สามารถถอดมูฟได้เลยใช่ค่ะถอดออกแล้วก็ลดจำนวนหรือว่าเพิ่มเข้าไปภายหลังได้ด้วยค่ะครับจริงๆพอมันมีออดิทอเรียมที่มันแบบค่อยๆสูงไล่ไปอ่ะมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ช่วยในเรื่องของสเปซนี้ที่มันดูแบบดูโปร่งแบบหลายชั้นด้วยนะใช่ค่ะแล้วก็มันจะเชื่อมโยงไปถึงชั้นลอยด้านบนนะฮะใช่ซึ่งให้พูดถึงชั้นฟังก์ชันด้านบนหน่อยฮะว่ามันเป็นอะไรบ้างครับก็จริงๆฟังก์ชันตัวชั้นลอยด้านบนเนี่ยครับจะเป็นพื้นที่ของ co-working space ก็จะเป็นแบบพื้นที่นั่งดูทีวีก็คือจะมี lounge area แล้วก็มีเป็นเกมโซนนะครับแล้วก็ที่เล่นอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นโซน laundry เล็กๆอยู่ตรงมุมด้านในด้วยเหมือนกันครับบริเวณชั้นลอยมันจะเป็นเหมือนค่อนข้างจะ private นิดนึงแล้วใช่ไหมฮะใช่คนที่มาใช้คาเฟ่ก็จะขึ้นไปไม่ได้นะใช่ครับมันมีจุดนึงที่น่าสนใจคือพื้นที่บริเวณตรงนี้ที่มันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมต่อไปนะครับคล้ายๆกับว่าทางแชมป์เองก็จะดีไซน์มาถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปเดินจะเห็นว่ามันมีส่วนที่เราเจาะเป็นช่องใสๆด้วยนะเหมือนเป็นช่องว่างนะครับเป็นตัวฟาสาดโมดูลที่ว่าเลือกเป็นไซส์เล็กที่สุดแล้วกันแล้วเราก็มาแทรกเข้ามาในแอเรียตรงนี้เหมือนเป็นให้มันมีความรู้สึกว่ามัน floating ลอยกันอยู่แล้วก็เวลาเราเดินข้ามก็คือเหมือนจะเดินจากฝั่งนี้แล้วก็เดินผ่านตัวก้อนลอยๆตัวเนี้ยแล้วข้ามไปอีกฝั่งนึงเหมือนเป็นสะพานใช่ซึ่งของจริงก็คือโครงสร้างเราก็ทำตัวคานเนี่ยมารับเป็นสะพานด้วยเหมือนกันครับแล้วก็ถ้าเรามองงานดีไซน์ของพวกกันตกต่างๆเนี่ยก็จะเห็นเส้นสายที่มันมีความโค้งมนต่อเนื่องกันไปเนาะก็จะเล่นล้อกับภาษาของตัวเส้นตัวระแนงไม้เทียมข้างหน้าครับที่ว่ามีค่า R ที่เคยเล่าไปซึ่งเราก็ไอเดียตัวค่า R เนี่ยมาลองว่าถ้าเรามาทำตัวราวกันตกเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นราวกันตกเป็นเหล็กใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเหล็กใช่ครับอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นเชิงดีเทลของงานระบบด้วยก็คือการที่แชมป์มีการซ่อนงานระบบไว้บริเวณฝ้าใช่ครับก็อีกพาร์ทนึงที่เป็นฟังก์ชันของตัวซีลิ่งฟาสาดตัวของเราตัวนี้ก็คือว่าในร่องที่เป็นสีดำครับเราจะซ่อนพวกงานระบบที่เป็นพวกสายไฟท่อพวกที่เป็นสายสัญญาณหรือสายเมนอะไรต่างๆไว้ตรงนี้ครับเพราะว่าในแง่ว่าถ้าเกิด maintenance ในอนาคตเนี่ยก็คือเราแค่ปรับปรุงเปลี่ยนแค่ตัวท่อตรงนี้ครับคือดึงออกมาปุ๊บก็จะมีลายของแนวท่อตรงนี้เลยก็จะไม่ต้องไปยุ่งกับพวกงานไม้ที่แบบติดตั้งยากหรืออะไรเงี้ยครับก็จะคิดเผื่อไว้ให้ทางโอนเนอร์ด้วยครับแล้วบางช่องเองเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องมายังงานอินทีเรียด้วยก็คือเหมือนเป็นโครงอาร์ชอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าด้วยความที่ว่าอย่างดีไซน์พวกตรงโค้งอะค่ะพอเป็นตัวงานระบบที่ว่าไหลลงมาเราก็เลยเหมือนกับว่าเชื่อมให้รู้สึกว่าตัวดีไซน์เหมือนกับว่าเป็นการ connecting จากข้างบนกับข้างล่างให้รู้สึกเป็นสเปซเดียวกันเนี่ยค่ะจะมีจุดเชื่อมต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราอยากจะเหมือนนำสายตาคนว่าแบบจากเส้นสีดำๆที่อยู่บนฝ้าเนี่ยมันเลื้อยลงมาไหลลงมาบนพื้นมันเป็นการสร้างให้เกิดความรู้สึกของสเกลขึ้นมาครับว่าแบบสเปซมันสูงมันมีความโปร่งความดึงของแมสซิ่งอยู่อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ช่วยทอนสเกลด้วยนะใช่ครับแล้วก็ในอีกฟังก์ชันหนึ่งคือมันก็กึ่งเป็น partition ที่แบ่งสเปซ define ของแต่ละโซนด้วย define แต่ละโซนใช่ครับบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเสารับน้ำหนักหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆอนาคตอาจจะตกแต่งอะไรบางอย่างเพิ่มเติมก็ได้นะอย่างนั้นก็ได้ใช่ครับซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นทั้งบนชั้นลอยอะไรแบบนี้ด้วยใช่ครับที่มันมีการแบบอยู่ดีจากฝ้าเชื่อมต่อมาเป็นเส้นโค้งนี้นะครับใช่ครับตอนนี้เราขึ้นมาชั้น3นะครับซึ่งสเปซตรงนี้ก็มีความน่าสนใจมากๆจะเห็นว่าเหมือนแชมป์เลือกคว้านมันเข้ามาเป็นโค้งแบบนี้นะครับก็จริงๆไอเดียหลักก็คือจากตัวสเปซตรงกลางเนี่ยที่มีตัวพื้นที่อากาศเนี่ยครับเราอยากทำให้อากาศตรงนั้นมันไหลเข้ามาให้ถึงตัวห้องพักที่อยู่โซนด้านในที่อยู่ด้านปีกซ้ายที่ว่าเป็นพาร์ทนึงของอาคารเดิมที่เคยบอกด้วยครับแล้วก็เลยอยากดึงให้ตัวช่องเปิดเนี่ยมันคว้านเป็นเชฟเข้ามาในเชฟนี้ครับแล้วก็เราก็ล้อกับเชฟความโค้งของความมนของตัวตึกด้านหน้าด้วยก็เลยเป็นตัวสเปซโถงตรงนี้ครับพอมาตรงนี้ก็เลยจะเห็นว่ามันจะมีแบบช่องแสงที่แบบดึงเงาแดดธรรมชาติลงมาแล้วก็เป็น
โถงที่เรามองลงไปเห็นถึงข้างล่างเลยตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับครับจริงๆถ้าเกิดว่าเรามีโถงแค่ตรงนั้นห้องที่อยู่ลึกเข้ามาทางฝั่งเนี้ยก็จะไม่ได้ประโยชน์กับแสงธรรมชาติก็จะมืดๆทางเดินก็จะแบบอาจจะดูแล้วอึดอัดนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่พออย่างนี้คือทุกคนก็จะได้แชร์ตัวสเปซตรงนี้อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือจะเห็นว่าแสงก็ดึงกันมาค่อนข้างจะชัดเลยนะครับถ้าเกิดว่าให้พูดถึงแปลนนิดนึงได้ไหมครับว่าแปลนแต่ละชั้นมีกี่ห้องอะไรแบบนี้ครับก็อันนี้เราอยู่บนชั้น3นะครับก็แต่ละชั้นก็คือจะมีประมาณสัก 7-8 ห้องครับโดยที่ว่าแต่ละฟลอร์เนี่ยตัวเลเยอร์ห้องเนี่ยจะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ก็คือว่าจะขึ้นอยู่กับตัวเชฟอาคารเดิมด้วยกับการกั้นใหม่ของเราด้วยอย่างเงี้ยครับโดยรวมก็น่าจะมีประมาณสัก25ห้องครับแล้วก็เป็นชั้น2ก็คือจะเป็นห้องพักเหมือนกันครับชั้น3ก็เป็นห้องพักด้วยแต่ว่าส่วนด้านหน้าที่เป็นตัวตึกแถวเดิมเนี่ยเราจะทำเป็นฝั่งของพื้นที่ดอมนะครับโดยที่ว่าดอมอาจจะแยกเป็นชั้น2เป็นดอมผู้ชายชั้น3เป็นดอมผู้หญิงนะครับแล้วก็พอมาฝั่งด้านตึกอีกซ้ายนะครับกับด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นห้องพักที่มีห้องน้ำในตัวครับทีนี้เรื่องของการตกแต่งภายในเสริมมานิดนึงนะครับเรายังเห็นฝ้าที่มันเหมือนชั้น1ด้านล่างนะก็ต่อเนื่องกันมาถึงด้านบนเลยทุกชั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ป่ะใช่ค่ะฝ้าก็จะเป็นฝ้าไม้ที่ว่าเป็นไม้เก่าที่เราแจ้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นเนาะค่ะก็คือจะไหลขึ้นมาทุกส่วนของตัวฝ้าซีลิ่งค่ะก็จะเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันอยู่ค่ะแล้วก็พอมันไหลจากแนวฝ้าไปมันก็จะเลื้อยออกไปโค้งขึ้นไปอีกเหมือนเดิมนะใช่ครับก็จะเป็นดีเทลเดียวกันที่จากด้านหน้าที่เราเห็นมันเลี้ยวเข้ามาเนี่ยครับก็คือจะเลี้ยวเข้ามาในคอริดอร์ตรงช่วงนี้เลยครับครับแล้วก็ในส่วนของพื้นหรือว่าผนังที่เราเห็นนะครับมีการเล่มสรุปเพิ่มเติมนะใช่ค่ะพอเราขึ้นมาข้างบนนะคะเหมือนกับคอนเซ็ปต์ของตัวงานอินเทอร์เนียร์เราก็รู้สึกว่าอยากให้รู้สึกดูสว่างขึ้นแล้วก็ดูเบากระแสงได้ด้วยนะคะเราก็เลยเหมือนกับจะใช้ตัววัสดุก็คือจะเป็นอีพ็อกซี่นะคะแต่เราก็เลือกเป็นสีขาวเพราะเราอยากให้เหมือนกับฟีลลิ่งดูสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็เหมือนกันรู้สึกว่าขึ้นมาแล้วดูไม่อึดอัดดูคลีนขึ้นนะคะค่ะแล้วก็อย่างในส่วนของตัวโถงลิฟต์อะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้รู้สึกมีอะไรที่คอนทราสต์กันอย่างชัดเจนเราก็เลยเลือกเป็นตัวทรายล้างนะคะให้รู้สึกเป็นสีดำขึ้นมาเข้มขึ้นมาเพื่อดึงดูดว่าตรงเนี้ยเป็นคอเซ็นเตอร์ของตัวโถงลิฟต์อะไรแบบเนี้ยค่ะโอเคครับก็เดี๋ยวจากตรงนี้จะให้แชมป์กับนิวพาเข้าไปดูในห้องพักนิดนึงครับได้ครับก็พาเข้ามาในห้องพักนะครับห้องที่เราพามาดูนี่จะเป็นห้องไซส์ใหญ่สุดเลยแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยห้องที่มันเป็นห้องเรียกว่าเป็นห้องเดี่ยวแล้วกันนะห้องที่มีห้องน้ำส่วนตัวเนี่ยมันจะมีไซส์อยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่มันจะเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก16เลยครับจนถึงไซส์ประมาณสัก22ตารางเมตร24ตารางเมตรอย่างอันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่สุดที่เรามีของที่ตรงนี้ซึ่งการจัดวางมุมต่างๆของแต่ละห้องก็อย่างที่แชมป์บอกจะไม่เหมือนกันเลยใช่ครับก็ถ้าห้องไซส์เล็กก็คือจะเข้ามาก็คือจะมีแค่เตียงอย่างเดียวเลยแต่ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยเราจะพยายามหา pocket space ที่ว่ามี living zone ได้ด้วยครับก็คืออย่างมุมบริเวณตรงนี้นะใช่ครับทีนี้จุดหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆก็คือในห้องเนี่ยแชมป์จะพยายามมีไอตัวกล่องกระจกแบบนี้ซึ่งเมื่อกี้แชมป์เรียกว่าเป็นแบบไลท์บ็อกซ์ใช่ครับก็อย่างที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เราคำนึงถึงเรื่องแสงเป็นส่วนใหญ่เลยโดยที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอากระจกเนี่ยไปอยู่ชิดตัวกำแพงเลยเนี่ยของเดิมระยะล้นกำแพงเรามีอยู่แล้วประมาณ1 เมตรใช่ไหมครับถ้าไปสร้างชิดตัวนั้นเลยจริงๆก็คือทำไม่ได้เราเลยมองว่าถ้างั้นเราดึงกระจกถอยออกมาข้างในห้องเลยดีกว่ายอมเสียพื้นที่ของในสเปซห้องไปหน่อยแต่ว่าจะมีแสงธรรมชาติเนี่ยไหลเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ประกอบกับว่ารอบๆเราเนี่ยเป็นตึกที่เรียกว่าค่อนข้างจะแน่นสร้างมาจนชิดกับตัวแนวกำแพงเราเลยหรือบางงานก็ทับกำแพงเราเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าหนึ่งคือเราไม่มีวิวอยู่ละแต่เราอยากได้เรื่องของfeeling ของแสงธรรมชาตินี่แหละให้มันเกิดความรู้สึกที่มันโปร่งให้มันสบายขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างตัว Light Box เนี่ยก็คือจะไม่ได้ให้ลูกค้าแบบเดินออกไปหรือเข้าออกไปได้นะครับอันนี้คือก็พยายามจะแก้ปัญหาเพื่อให้ได้โซลูชันที่มันดีที่สุดนี่นะใช่ครับก็เป็นวิธีการแบบดึงเอาธรรมชาติเข้ามาเนาะในโปรเจกต์ครับและในส่วนของการออกแบบอินทีเรียนกยูมีแนวคิดยังไงบ้างจริงๆด้วยความที่ว่าเหมือนกับว่าอาคารเราอะค่ะอยู่ในกึ่งกลางชุมชนแล้วเราก็มีการอยากจะให้รู้สึกว่าทางเวลาลูกค้าเข้ามาแล้วรู้สึกดูโฟล์ไม่อึดอัดแล้วก็มีการใช้เหมือนกับว่าสีเขียวรวมถึงแสงธรรมชาติให้รู้สึกดูสเปซดูกว้างขวางแล้วก็โทนสีที่เราใช้เราก็เลยจะใช้ค่อนข้างสีสว่างนะคะแล้วก็อยู่กับตัวพื้นสีไม้นะคะแล้วก็จะเป็นกิมมิคหรือว่าเป็นคอนเซ็ปต์รวมจากคอนเซ็ปต์เราก็คืออาจจะมีตรงช่วงเบ้าหัวเตียงนิดนึงอะค่ะก็คือจะมีการที่เหมือนกับว่าเป็นแฉกที่ว่ารองรับจากตัวสตรัคเจอร์ข้างล่างนะคะ
ให้รู้สึกเป็นเรื่องเดียวกันก็จะใช้เป็นตัวไม้มัดกลมนะคะแล้วก็ให้ดัดโค้งเพื่อจะรองรับกับตัวฝ้าค่ะมันดูรู้สึกเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะครับค่ะแล้วก็อย่างโทนสีเองก็จะเป็นโทนสีเดียวกันกับที่เราเห็นด้านล่างนะใช่ค่ะจะเป็นโทนที่แบบสว่างขึ้นอีกสเต็ปหนึ่งเนาะจากข้างล่างสว่างขึ้นใช่ไหมอีกนิดนึงค่ะตอนนี้ก็เข้ามานั่งอยู่ในคาเฟ่โซนที่เป็นอินดอร์นะครับหลังจากที่ได้เห็นภาพรวมของโฮสเทลแล้วเนี่ยเราอยากจะให้แชมป์กับนกยูงแชร์มุมมองหรือว่าแนวคิดต่างๆหลังจากที่เราได้มาดีไซน์ออกแบบโปรเจกต์นี้นิดนึงครับก็เหมือนที่ทางพี่แก๊ปดูโดยรวมของโครงการนะครับก็คือจะมีความท้าทายในหลายๆส่วนเลยอย่างฟาซาดเนี่ยก็คือมันจะไม่ใช่สิ่งที่เหมือนเรารู้กันอยู่แล้วว่าทำได้จริงก็จะมีความแบบไม่แน่ใจกันในทุกคนเลยว่าแบบมันจะได้เหรอขนาดคนเนี่ยบางทียังแบบคำถามแรกหลังรับพรีเซนต์ไปยังบอกเลยว่าแชมป์เนี่ยจะเหมือนตีจริงๆไหมเนี่ยป้าถามจริงๆนะเนี่ยไม่ได้มาหลอกกันใช่ไหมอะไรเงี้ยครับก็จะมีคำถามนี้มาเราก็บอกว่าได้ป้าเนี่ยเพราะว่าเราเคยทำเรารู้ว่าเราที่ต่างประเทศเนี่ยเราทำได้แต่ว่าพอมาอยู่ในสภาพหน้างานจริงดีลกับผู้รับเหมาจริงเนี่ยคือปัญหามันก็ตามมาเยอะแยะเลยเช่นแบบดัดไม่ได้ซัพพลายเออร์ยังไม่รู้วิธีการดัดเลยเขาก็ไม่เคยทำมาก่อนเขาก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยเราก็ต้องมาเวิร์กกับผู้รับเหมาว่ามันมีวิธีการว่าต้องใช้ลมร้อนหรือว่าโครงเหล็กวิธีการทำตัวชิ้นเหล็กอะครับก็มาดัดเนี่ยมันต้องมาทดสอบกันว่าแบบนี้ได้ไหมหรือว่าต้องเป็นข้อต่อกันยังไงจนสุดท้ายพัฒนาจนแบบว่าโอเคได้ละฟอร์มเดียวนี่แหละเป็นเชฟนี้เป็นค่า R เดียวเลยแล้วก็สามารถมาเป่าแล้วก็ยึดเพื่อที่จะทำเหมือนกันได้ซึ่งทุกวันนี้ผู้รับเหมาที่ทำอย่างที่นี่ก็คือจะแบบแฮปปี้มากเวลาแบบมาก็คือแบบคนก็จะชมว่าเฮ้ยสวยอะไรเงี้ยผมก็จะบอกตลอดว่ามันไม่ใช่แค่เราดีไซน์นะคือแบบเป็นทีมผู้รับเหมาด้วยที่แบบลงแรงไปกับเราในการทำพวกเชฟพวกนี้ขึ้นมารวมไปถึงพวกแบบอย่างดีเทลพวกซ่อนฝ้าซ่อนอะไรเงี้ยครับที่ว่างานระบบวางมาแบบนี้แต่ของจริงมันใส่ไม่ได้มันทำยังไงต่อล่ะอย่างเงี้ยต้องแบบปรับองศากันไหมหรือจะต้องขยับมุกไปตรงไหนเนี่ยครับก็จะเป็นสิ่งที่แบบเหมือนเราก็สนุกมากเลยนะต้องวิ่งเข้าหน้างานกันเรื่อยๆใช่ค่อนข้างบ่อยก็เหมือนกับว่าแบบถ้าถามในแง่ของยูเนี่ยค่ะตั้งแต่แรกที่ว่าเรารับโปรเจกต์นี้เข้ามาเนี่ยค่ะเราอยากจะสตรองแบบการดีไซน์จริงๆเพื่อที่จะทำให้แบบว่าภาพลักษณ์ตรงแอเรียตรงนี้ค่ะมันค่อนข้างชัดและก็โดดเด่นแล้วก็มีงานที่เหมือนกับว่าเราสามารถเทียบที่ต่างประเทศได้โดยที่ว่าเหมือนกับใช้วัสดุที่โลคอลแล้วก็ใช้แมนคราฟแบบเหมือนกับว่าช่างไทยนี่แหละที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยรวมแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการเชื่อใจล้วนๆเหมือนกันคือลูกค้าก็ต้องเชื่อใจเราเพราะว่าแรกๆมันก็จะเป็นแบบกระดาษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบลุ้นตลอดทางว่าไอ้สิ่งที่เขาเสียไปเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ยังไงหรือว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วแบบพอโปรเจกต์เสร็จเนี่ยค่ะทางโอนเนอร์ก็แบบมาดูด้วยกันเนาะวันที่เปิดจริงใช่ว่าแบบเราก็ถามคำถามเดิมที่คำถามแรกที่เขามาถามเราวันที่แบบเขาว่าจ้างเราไหมคะว่าป้าเป็นไงเหมือนไหมบอกเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จริงๆอย่างภายนอกที่เราเห็นเนี่ยพองานนี้ได้รางวัลมาเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีความฮือฮากับฟอร์มนะฟอร์มดูน่าสนใจฟาซาดดูแบบว่าโดดเด่นสะดุดตาแต่พอเข้ามาดูด้านในอ่ะเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นงานที่มันผ่านการคิดเพื่อแก้ปัญหาด้วยเรื่องแสงธรรมชาติเราสามารถตอบโจทย์ได้ฟังก์ชันสามารถได้หมดแล้วก็ในดีเทลหลายๆอย่างต้องบอกว่ามันเป็นความงามที่มันถูกคิดเรื่องดีเทลเรื่องโครงสร้างเรื่องงานระบบไปแล้วสุดท้ายพอมันสามารถทำได้จริงอ่ะมันก็พูดไปอีกระดับเลยนะว่าแบบโอเคงานเรามันอย่างที่บอกอ่ะไม่ได้ว่าแบบพรีเซนต์มาทำ 3D มาได้แต่สุดท้ายผลิตจริงไม่เหมือนกันใช่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆฝ่ายจำเป็นจะต้องยอมสู้ไปด้วยกันตลอดเกิดเจอผู้รับเหมาที่แบบว่าโอ๊ยผมว่าไม่ได้หรอกยากไปไม่สู้จบแล้วอะไรเงี้ยหรือลูกค้าบอกว่าโอ๊ยงบผมก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเอาแค่นี้ก็ได้มั้งไปลดสเปคไปอะไรเงี้ยไอ้ภาพที่เราเคยวางไว้ 100% ก็จะถูกแบบตัดทอนไปเรื่อยๆกลายเป็นไม่ได้แบบออริจินอลหรือสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับ